สวัสดีครับร้านเอซาวมาส่งงานกันอีก1 คันครับผมนิวเชฟนะครับเก็บห้องเครื่องครับนี่ครับคันนี้มีชุดอินเตอร์มามีหม้อน้ำมานะครับก็เก็บชุดสายไฟเก็บอะไรต่างๆก็หมดไม่เยอะครับไม่กี่หมื่นครับคันนี้แต่ว่ามีทำใหม่ก็คือมีท่ออินเตอร์ฝั่งหนึ่งแล้วก็ย้ายเทอร์โบขึ้นมาไว้ข้างบนแล้วก็ทำท่อเสียใหม่แล้วก็มีพวกระบบเบรกระบบคาร์ดระบบเบรกก็จะเป็นของ HYB แล้วก็ลูกค้าเพิ่มสวิกเบิร์น1 ตัวเขาก็จะเป็นเขาซิ่งครับยกเทอร์โบขึ้นมาไว้ข้างบนถ้าใครขับนิวเชฟอยู่นิวเชฟเทอร์โบอยู่ด้านล่างนะครับนี่เป็นเขาเดิมนะครับเขาเดิมกับพวกลิ้นเดิมกับถ้อยเสียเดิมครับผมนี่ลูกค้าก็เปลี่ยนให้เราจัดการให้เป็นเขาซิ่งย้ายเทอร์โบไว้ข้างบนครับผมคันนี้ลูกค้ามาจากสระแก้วนะครับผมมาไกลมากมาจอดทิ้งไว้ก็จริงๆใช้เวลาก็ประมาณอาทิตย์กว่าแต่อันนี้ก็มีทำสีมีทำอะไรด้วยครับก็เรียบร้อยรอลูกค้ามารับรถน่าจะเป็นวันอาทิตย์วันจันทร์ครับส่งงานอีก1 คันครับผมสนใจงานก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผมเอทาวช็อปโคราชราคาไม่แพงนะครับขึ้นอยู่กับลูกค้าเลือกทำจริงๆครับผมราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่ 9,500 นะครับผมงานเก็บสายไฟโอเคครับผมส่งงานอีก1 คันครับ